ก็ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของลอสแอนเจลิสรัฐแคลิฟอร์เนียตั้งอยู่ติดกับอ่าวซานตาโมนิก้ามีเมืองล้อมรอบอยู่3ด้านได้แก่ลอสแอนเจลิสแปซิฟิกพาลิเซดทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือเมืองแบนบูทางทิศเหนือเวนลอสแอนเจลิสทางทิศมาวินต้าทางทิศตะวันออกและเวนทางทิศใต้และมีมหาสมุทรแปซิฟิกทางทิศตะวันตกสำนักสำรวจสัมมโนประชากรสหรัฐอเมริกาประมาณการประชากรของซานตาโมนิก้าเมื่อปีคศ2006อยู่ที่ 88,050 คนและในปี
คศ2007มี 91,124 คนที่มาของชื่อเมืองนี้มาจากนักบุญมอนิก้าแห่งฮิปโปเนื่องจากเป็นพื้นที่ที่มีชาวสเปนเข้ามาเป็นครั้งแรกและในบางครั้งมักเรียกเมืองเซนต์ลามอนิก้าและเมืองเวนิสที่อยู่ติดกันรวมว่าด็อกทาวน์เนื่องจากที่เมืองนี้มีอากาศที่สบายและอบอุ่นทำให้กลายเป็นเมืองท่ารีสอร์ทตั้งแต่ต้นศตวรรษที่20และมีความเจริญอย่างรวดเร็วตั้งแต่ปลายทศวรรษที่1980จึงมีนักท่องเที่ยวที่เพิ่มมากขึ้นทุกวันเหตุที่ซานตาโมนิก้าได้ชื่อว่าเป็นสถานที่ที่น่าค้นหาที่สุดเมืองหนึ่งใน LA เพราะที่นี่เป็นสวรรค์ย่อมๆของผู้ที่ชอบนอนอาบแดดท่ามกลางสายลมและหาดทรายสีขาวนวลรวมถึงลาวบรรดานักโต้คลื่นหลงรักท้องทะเลอีกด้วยแถมมีร้านค้าให้ช้อปปิ้งมากมายและมีสวนสนุกอยู่ที่ท่าเรืออีกทั้งยังเป็นสถานที่ที่มีอัตราการเกิดอาชญากรรมน้อยมากฟังดูแล้วน่าเป็นสถานที่ที่ควรจะหลบไปอยู่เพื่อพักผ่อนที่สุดแห่งหนึ่งต่าง